คุณกำลังรับฟังเสียงตามสายกรมควบคุมโรค Up to date to COVID-19 with DDC Good morning, DDC. Today is September 23rd, 2020, and it is another great Wednesday. สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้วันที่ 23 กันยายนนะคะพบกับ DJ Royce กับ DJ May นะคะวันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสหรือเปล่า ฝนตกนะคะช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ So there's some news to announce.So we have holidays, official holidays that the cabinet announced. That's right. Period. So we have some new holidays, right? So when are these holidays, DJ May? It's 19 to 22nd of November. Wow. Okay. The first period, and the second one is 10 to 13 of December. Wow. So we'll have 4 days. Yes. Twice.Yes, wow, exactly. And what is the reason for these holidays? It's for tourism promotion. Okay. Well, good. I'm excited, and I will definitely be a tourist during this time. So, where do you think you're going? Well, I have to think a little bit more. This is brand new news. I would like to travel maybe to the north of Thailand. Oh. How about you? Would you like to travel during this time? Yeah, I think I'm going back home.to the north part of Thailand. Oh, excellent. That will be beautiful. That'll be wonderful. ใช่เนาะคณะรัฐมนตรีนะคะได้ประกาศวันหยุดเพิ่มนะคะช่วงวันที่19ถึง22พฤศจิกายนนะคะช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่2วันที่10ถึง13ธันวาคมนะคะเป็นช่วงหยุดยาว4วัน2ครั้งเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากจะวางแพลนในการไปเที่ยวนะคะเพื่อส่งเสริมให้ประเทศนะคะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะคะก็วางแพลนการเตรียมตัวกันได้เลยนะคะก่อนที่ตั๋วราคาจะพุ่งขึ้นสูงกว่านี้นะคะ So the second news is about the weather.Oh yes, the weather. It's hot and it's rainy. ใช่เพราะว่า there's depression that are coming to Vietnam and in effect to Thailand also. และพายุโนอึน18ถึง20กันยาก็เพิ่งผ่านไปนะคะเดี๋ยวก็จะมีอีกลูกหนึ่งมาละคือพายุโตฟินนะคะพายุโลมานะคะวันที่23ถึง24กันยายนอากาศก็จะเป็นสภาพนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ and the most important thing is beware of the mosquitoes. Oh yes, the mosquitoes. So they love the water. They love the still water, right? So the storm will come first, and the mosquitoes will come second. So make sure you wear your long sleeve shirts, put your spray on, and stay indoors if you can. อย่างที่ร้อยแนะนำนะคะทุกคนก็ต้องระวังเรื่องยุงเหมือนกันเนาะเพราะมันมากับฝนนะคะโดยเฉพาะที่มีน้ำนิ่งนะคะฉีดสเปรย์กันยุงนะคะอยู่ในที่ร่มที่ไม่โดนฝนนะคะเพื่อรักษาสุขภาพของเราเองเนาะทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะส่วนเรื่องที่3นะคะปีนี้เป็นปีที่มีความยากลำบากสำหรับทุกคนนะคะเรื่องโควิดอะไรเนาะแล้วก็มีเรื่องdisaster ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็มีข่าวร้ายต่างๆนะคะก็ผ่านไปนะคะแล้วสำหรับปีงบประมาณนี้เดือนนี้ก็เดือนสุดท้ายแล้วเนาะของปี63นะคะให้กำลังใจทุกคนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้มาเนี่ยทุกคนมี lots of meetings and lot of workshops. Oh yes, keep fighting, keep working hard, and next month and the month after that you'll be rewarded with 2 4-day vacations. ใช่ก็อย่างน้อยก็ยังมีกำลังใจที่เราจะได้ไปเที่ยวกันนะ4วัน2ครั้งเลยนะคะแล้วสุดท้ายค่ะก็สำหรับผู้ที่จะเกษียณปีนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ได้ทำงานมาอย่างเหนื่อยยากลำบากนะคะเพื่อกรมเพื่อประชาชนนะคะขอให้มีความสุขกับการเกษียณในปีนี้นะคะ So when at your workplace at OIC is there anyone who retired this year? Let's see, I know in my office directly there is nobody, but the people that support us, our advisors, I know one of my favorite advisors, Dr. Sombat, he will be retiring this year. So I will say personally thank you for all the work that you have done.
for the ministry, for the department, and for the country. มีหลายๆท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ทรงนะคะท่านที่เป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยนะคะที่เกษียณไปปีนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการทำงานที่เหนื่อยยากลำบากนะคะแล้วก็ความทุ่มเทของท่านทุกคนค่ะค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวทั่วไปนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน so coming next คือสปอร์ตสารคดี WHO Thailand นะคะ Land of Resilience ประเทศไทยแดนดินที่ฟื้นตัวจากการระบาดของโรคโควิดได้ดีที่สุดในขณะนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคลิปจาก Thailand Board of Investment ค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะผู้ป่วยยืนยันเพิ่มวันนี้188รายครับนับเป็นลำดับ Dear Crisis, we hope you're doing well. Perhaps that's what we should be telling ourselves. We still remember each and every challenge you've thrown our way. โลกนี้เต็มไปด้วยโรคสนามบินก็ไม่ได้จะปลอดภัยนะครับ Though we know you will never take it easy on us, we just want to. Yes, thank you. Thank you for knocking us down. It's how we've learned to stay calm, to improvise, and to fight back. It's how we've become more resilient. You've reminded us how lucky we are to live on solid and fertile ground. You've proved just how strong and supportive our healthcare system is. วันนี้เป็นวันแรกของการรายงานที่มีการติดเชื้อ0 ราย And it's you who made us realize that we are the beating heart of ASEAN with unique potential. Our people are not only highly skilled, but willing to adapt and maximize advanced technologies. Thank you again, Crisis, for preparing us even better for the future than ever. Thailand, the land of resilience. COVID-19 News Update. All right, so let's jump right into the news. More COVID news today. This news is brought to you by Bangkok Post. 5 new imported COVID-19 cases on Tuesday. The government on Tuesday reported 5 new quarantine cases of the novel coronavirus, including a Thai national, as total cases rose to 3,511. The Center for COVID-19 Situation Administration announced that the Thai was a 44-year-old maid who arrived from Switzerland last Wednesday. She was quarantined in Chonburi province and her infection was confirmed on Saturday. The 4 other cases were Indian nationals who flew from India. 3 were from the same family, a couple aged 13, 6 and 30, and their 7-month baby girl. The other case was a 62-year-old businessman. They arrived last Wednesday and were staying at the alternative state quarantine facility in Bangkok. The infection was confirmed on Saturday. All the new cases were asymptomatic. COVID-19 infection rates were 12.04% among arrivals from India and 0.17% from Switzerland. Of the total 3,511 cases, 3,343 have recovered, including 1 patient over the past 24 hours, and 109 others were at hospitals. The death toll has remained at 59 since last Friday. Global COVID-19 cases rose by 230,853 over the past 24 hours,
to 30.48 million. The death toll was up by 4,133 to 969,290. The United States has more cases at 7 million, up by 33,000, and the most deaths at 204,000, up by 388. India came second with 5.56 million cases, up by 74,493, and 88,965 deaths, up by 1,056. Brazil ranked third with 4.56 million cases, up by 15,454, and 137,350 deaths, up by 455. Thailand ranked 134th. สำหรับข่าววันนี้นะคะก็ทางรัฐบาลนะคะก็ได้รายงานนะคะสถานการณ์ของโควิด -19 เพิ่มเติมนะคะโดยที่มีการควอรันทีนนะคะบุคคล5คนนะคะที่ได้รับการตรวจนะคะว่าจะมีเชื้อนะคะซึ่งรวมไปถึงคนไทยด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะซึ่งณตอนนี้เราก็มีเคสทั้งหมดนะคะ 3,511 รายนะคะสำหรับทั่วโลกนะคะแน่นอนว่าจำนวนผู้ป่วยยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ประเทศที่มีการรายงานการพบผู้ป่วยนะคะมากที่สุดก็คืออเมริกานะคะก็ตามด้วยอินเดียแล้วก็บราซิลค่ะสำหรับวันนี้ก็คือข่าวนะคะที่รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดของทั้งโลกนะคะแล้วก็ในส่วนของประเทศไทยนะคะที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะปัจจุบันโลกของเรากำลังเข้าสู่วิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด -19 เชื้อโควิด -19 ได้แพร่ระบาดไปในหลายพื้นที่รวมถึงประเทศไทยของเราโรคถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วแต่ด้วยการปฏิบัติตัวแบบเว้นระยะห่างทางกายที่ผ่านมาทำให้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อค่อยๆลดลงทำให้การใช้ชีวิตหลายๆอย่างที่ต้องถูกระงับลงก็กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นแต่ถ้าเราไม่อยากกลับไปในช่วงเวลาฝันร้ายอีกเราก็ยังคงต้องปฏิบัติการเว้นระยะห่างทางกายให้เหมือนเป็นเรื่องปกติตัวอย่าง5วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยเมื่อใช้ชีวิตนอกบ้าน 1. เมื่อไปทำกิจกรรมภายนอกและต้องพบปะผู้คนเราควรเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร 2. เมื่อจำเป็นต้องใช้บริการรถโดยสารสาธารณะควรหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาที่แออัด 3. เมื่อไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารควรนั่งห่างกับผู้อื่นหรือควรนั่งโดยมีที่ป้องกัน 4. เมื่อไปใช้บริการร้านตัดผมควรใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าป้องกันทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ 5. เมื่อจำเป็นต้องใช้ลิฟต์ควรยืนหันหน้าเข้าผนังลิฟต์และเว้นระยะห่างกันและจำกัดจำนวนคนในการขึ้นแต่ละครั้งเมื่อเราเว้นระยะห่างทางกายครอบครัวเราก็จะปลอดภัยเมื่อครอบครัวเราปลอดภัยสังคมเราก็จะปลอดภัยเมื่อเราช่วยกันปฏิบัติอย่างถูกต้องทุกคนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้เพียงคุณเริ่มโรคก็จบThis is DDC Learning English. DDC Voice, DDC Choice. Preview. Welcome back to Easy English with DJ Royce and DJ May. Earlier we talked a little bit about the weather in Asia and in Thailand. Now I will talk a little bit about the weather where I'm from in the United States and other countries. So on September 21st, just a few days ago, it was officially the end of summer and the first day of autumn, or we call it the first day of fall. And this is a very exciting time for me. I love summer. Don't get me wrong, I love summer, but the fall
it symbolizes a lot of changes. Have you experienced fall before? Autumn? Have you experienced this in a different country? Yes, as an exchange student in Europe before, okay. so I have experienced it. But I'm not sure about the weather in America and the differences. So in the country that I used to live is Belgium, right? They have kind of weird season. Like you can have 4 seasons in a day, like wow. rainy, snowy, and summer or something like that. So that's not a news for me actually. That's very interesting. So today we will talk about the general characteristics of fall or autumn. สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพูดถึงautumn นะคะ autumn ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะก็รอยส์บอกว่าเมื่อวันที่ 21 นะคะเป็นวันสุดท้ายของฤดูร้อน summer นะคะแล้วก็เป็นวันเริ่มต้นของฤดูใหม่ก็คือ fall หรือ autumn ฤดูใบไม้ร่วงนะคะซึ่งในประเทศไทยจริงๆเราก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกตัวฤดูละเอียดมากนักก็มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะคะแต่ว่าของอเมริกาเห็นวอยซ์บอกว่ามันมี4ฤดูใช่ไหมก็มีฤดูร้อนฤดูฝนไม่ใช่สิฤดูร้อนฤดูหนาวใบไม้ร่วงแล้วก็ใบไม้ผลินะ That's right อย่างวอยซ์ถามเมย์ว่าเมย์เคยเจออะไรแบบนี้ไหมก่อนเคยอยู่ที่เบลเยียมมาก่อนมันก็จะมีอากาศคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะแปลกตรงที่ว่ามันมี4ฤดูในวันเดียวเดี๋ยวก็แดดออกฝนตกหิมะตกอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องใหม่สำหรับเมย์เท่าไหร่เกี่ยวกับฤดูที่มันเปลี่ยนไปบ่อยๆนะคะ So normally autumn or fall, for me I usually say fall, it's easier to say. Normally in fall it lasts between September, October, November and part of December. So about 3 months, and some things you will notice is that the weather gets cooler. Not cold, but cooler than the summer. And maybe the wind starts to blow also. One of the more beautiful things about fall is the leaves. They change color from green to yellow, orange, red, and by December, usually brown, and they start falling off the tree. So people, they have to rake their leaves. The leaves fall down on their driveway and their yard. So often the children have to rake the leaves. สำหรับฤดู fall นะคะหรือฤดู autumn นะคะก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยาถึงเดือนธันวาคมประมาณ3เดือนนะคะอากาศก็จะเย็นลงนะคะแล้วก็อาจจะมีลมพัดบ้างนะคะซึ่งตัวใบไม้นะคะก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะเป็นสีเหลืองสีแดงหรือสีน้ำตาลร่วงลงมานะคะทุกคนก็จะแบบไปเก็บไปกวาดใบไม้นั่นนะคะที่มันร่วงลงมาเนาะถ้าเกิดทำให้นึกถึงประเทศหนึ่งเลยที่แบบว่าเวลาใบไม้ร่วงแล้วสวยมากๆที่นึกถึง I think it's for me one of the most beautiful seasons to see the colors change. It's sad because it means that the cold weather is coming, but it's also very beautiful. ใช่นึกถึงแคนาดา Maple leaves Right. Oh yes, Canada. I would like to see that Canada in the fall. That would be really beautiful. ใช่แล้วก็ Japan Oh yes, Japan any season for me. ใช่อยากไปทุกฤดูเลยใช่ไหมถ้าเป็นญี่ปุ่น But unfortunately now we cannot travel abroad, so we will stay and travel in our dreams only. So some more things about fall is there's certain holidays that we celebrate in fall. So one famous one is Halloween. This is on October 31st, where the children dress up and at nighttime they collect candy from their neighbors. So this is a classic fall holiday. อ๋อใช่ทุกคนจะต้องนึกถึงแน่นอนฮาโลวีนเนาะในประเทศไทยก็มีการเฉลิมฉลองฮาโลวีนเหมือนกันเนาะมีการแต่งตัวเป็นผีเป็นแม่มดเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม like witch or ghost, witch. ใช่ Now anything you want, you can be as creative as you want. Yes. ใช่แล้วก็ที่อเมริกาเขาจะมีอะไรนะที่เรียกว่า trick or treat ใช่ไหม That's right. ช่วยอธิบายหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงมันเล่นยังไงหรอ Can you explain it? The origins of Halloween go back many hundreds of years, but now it has been adapted to be a fun holiday where
collect candy. I think the real meaning has changed from how we celebrate now. เนาะมันจริงๆมันเป็นวัฒนธรรมของอเมริกาอย่างแท้จริงไหม Yes, it's part of the culture now. I believe in other countries also. In Thailand, maybe sometime some people will ใช่ celebrate. ใช่คือเรา adapt how do you say that Americanized Okay, ใช่ okay. ยุโรปก็มีการ celebrate กันนะ Okay. Well, when you're a child, this is one of the most fun and exciting holidays because you can run around and dressed up in a crazy costume. ใช่ก็น่าสนุกดีเนาะก็เป็นวันหยุดที่ทุกคนอาจจะตั้งตารอเพราะอยากแต่งตัวเป็นแม่มดอยากแบบได้ขนมอยากได้ลูกอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ Another interesting thing about fall is daylight savings. Now, I know Thailand does not have daylight savings, but many other countries do, and this is when they change the clock to be 1 hour earlier. So if you go to sleep at 10 p.m. and suddenly you wake up and you get an extra hour of sleep. I cannot tell you the exact reason. I love this. I cannot tell you the exact reason, but they say that it saves electricity, so it saves energy when you don't have to turn the light on. And this is because the days become shorter. The sun will not be in the sky, right, as much during the fall season. ก็อย่างของอเมริกาเนาะเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า daylight saver ก็คือหมุนนาฬิกาให้มันเร็วขึ้น That's ใช่ไหม right. That's right. จะทำให้เขาบอกว่ามันช่วยให้ประหยัดไฟอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่ยุโรปก็มีเหมือนกัน They do it in Europe too but I think more or less the same reason they say you can sleep longer That's right. That's right. When you're a kid, it's all about sleep, and when you're older too, it's all about sleep. So in the fall, you get an extra hour of sleep, but in the springtime, they take your hour of sleep back from you. So in the fall, daylight savings is nice. In the spring, not so nice. ใช่พอเราเปลี่ยนเวลาให้มันเร็วขึ้นตอนช่วงออทัมแต่ว่าถึงเวลาฤดูใบไม้ผลิเราก็ต้องหมุนนาฬิกาย้อนกลับมาอีก1 ชั่วโมงเพื่อเป็นการบาลานซ์เวลาเนาะเพราะว่าอย่างช่วงที่มันใกล้จะวินเทอร์พระอาทิตย์ตกช้ามากประมาณแบบ5 ทุ่มก็ยังสว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราคงนอนตอนสว่างมันก็คงรู้สึกแปลกๆรู้สึกไหมว่าแบบ it's strange when it's time to sleep but the sun's still up That's right. Yes, that's right. So if anyone here will go to a country that has daylight savings, be careful. ใช่คือคนจะมารวมกันอยู่แบบที่ผับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมหมุนไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกิ Make จกรรม sure you change your watch. If you have a smartphone, it changes automatically for you now. But yeah, don't be late for work the next day. Yeah. ก็ขอบคุณนะที่สมาร์ทโฟนของเรามันฉลาดพอที่มันจะเปลี่ยนเวลาให้เราได้อัตโนมัติเนาะแต่ว่าถ้าใครมีแบบนาฬิกาที่จะต้องหมุนเองเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไปสายได้เนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็น Easy English ที่เกี่ยวกับฤดู Autumn Fall นะคะหรือที่เราเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะซึ่งจะเป็นฤดูก่อนฤดูที่ไม่มีใครชอบนักเนาะก็ฤดูหนาวมันอากาศมันหนาวเย็นเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเมืองนอกนี่คือแบบหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบต้องเปิดฮีตเตอร์ So while we're here with the tropical storms and the hot weather, we can only dream about the fall season. ใช่ก็อยู่ในประเทศที่มีอากาศแบบฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกแล้วก็นึกภาพฝันไปแล้วกันว่าเราจะเจอออทัมนะคะจะเรียกว่าโชคดีก็ได้มั้งอากาศมันไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยเราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเราว่าเป็นโชคดีนะ Stay tuned in a few months. We might talk about winter season, where it actually, in other countries there is a real winter season, not a hot season that's disguised. Anyways, we hope you learned something today. We will see you in a few weeks. ดูแลบ้านให้ห่างโควิดซักผ้าด้วยน้ำร้อนหรือตากแดดจัดหมั่นถูพื้นบ้านเช็ดลูกบิดและมือจับประตูเช็ดอุปกรณ์ที่สัมผัสบ่อยทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ปิดฝาชักโครกทุกครั้งที่กดล้างแยกเก็บแปรงสีฟันแยกขยะติดเชื้อเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทดูแลบ้านให้ห่างโควิด
PR News for you, for us. Audio Jungle ค่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะกองโรคติดต่อทั่วไปเปิดรับสมัครเพื่อจ้างบุคคลโครงการพัฒนาสมรรถนะช่องทางเข้าออกประเทศและเวชศาสตร์การเดินทางตำแหน่งผู้ประสานงานโครงการ1ตำแหน่งรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่28กันยายน2563สามารถดูและติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์02-590-3232และ Facebook Fanpage กองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคสำหรับข่าวที่2นะคะกรมควบคุมโรคเนื่องในวันตับอักเสบโลกประจำปี 2563 Eliminate Hepatitis B and C 2030 ขอเชิญชวนคนไทยตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C ฟรีได้ที่โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ 77 แห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคม 2563 กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบขอแจ้งการปรับปรุงระบบสัญญาณโทรศัพท์ภายในองค์กรสามารถโทรศัพท์ได้ที่ 02-590-3818 โทรสาร 02-590-3819 จึงแจ้งมาเพื่อโปรดทราบทางนี้นะคะสามารถติดตามรับฟังเสียงตามสายกรมควบคุมโรคเกาะกระแสโควิด -19 ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วย2ช่องทางผ่านการกระจายเสียงตามสายบริเวณกรมควบคุมโรคเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและทางช่องทางออนไลน์ YouTube กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวกรมควบคุมโรคเวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีสามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-590-3000 หรือ 02-590-3026 ได้ในวันและเวลาราชการ Facebook Fanpage กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวสำนักงานเลขานุการกรมควบคุมโรคเพจเดียวที่รวมข่าวสารภายในหน่วยงานกรมควบคุมโรควันต่อวันทันเหตุการณ์สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเดือนนะคะสุดท้ายของปีงบประมาณนี้นะคะคือ the fiscal year เนาะขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะสำหรับผู้เกษียณนะคะขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้ท่านนะคะมีความสุขสำหรับวันเกษียณนะคะ so today this is the last time that we're gonna air on this fiscal year right Okay, that's right and the next fiscal year is just next week is that right yeah ใช่ so see you next fiscal year see you next fiscal year สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังนะคะ thank you for your attention so we're gonna see you next fiscal year right That's right. See you next. Happy fiscal New Year. ค่ะก็สวัสดีปีงบประมาณใหม่ล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ